วัสดีครับอาร์มนะครับจากช่อง ARM 3D CAD Creator นะครับก็มาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาลองทำการวิเคราะห์ความแข็งแรงของงานโครงสร้างนะครับด้วยตัว SolidWorks Simulation นะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับการที่เราจะทำการลอง Simulation ดูก็จะเป็นงานโครงสร้างตัวนี้นะครับเป็นงานโครงสร้างที่รองรับแทงน้ำด้านบนนะครับซึ่งปริมาตรอยู่ที่ประมาณ4ลูกบาศก์เมตรนะครับ4คิวนั่นเองนะครับโครงสร้างของเราดีไซน์ไว้ก็สูงประมาณ5เมตรนะครับซึ่งงานโครงสร้างนะครับของเราเนี่ยนะครับในโมเดลนะครับก็จะใช้เทคนิคของตัว SolidWorks Element นี่แหละนะครับทำการต่อเชื่อมนะครับท่อนเหล็กต่างๆนะครับตามที่เราออกแบบเอาไว้ครับซึ่งปกติแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะวิเคราะห์งานเนี่ยในชิ้นงานเดี่ยวๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าในเคสนี้นะครับผมจะทำการวิเคราะห์ในหน้าต่าง Assembly เลยนะครับแต่ว่าเทคนิคของการใส่ Correction ต่างๆครับก็จะเหมือนกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมปิดหน้าต่างพาร์ทนี้ออกไปนะครับเรากลับมาที่หน้าต่าง Assembly นะครับตัวนี้หน้าต่าง Assembly ผมปิดใส่เงาก่อนโอเคซึ่งงาน Assembly ของเรานะครับก็มีแท้งน้ำมีพื้นแล้วก็งานหลักของเราก็จะเป็นตัวงานโครงสร้างตัวนี้นะครับซึ่งในงานจริงๆนะครับตัวน้ำหนักของน้ำ4,000 ลิตรก็คือประมาณ 4,000 กิโลกรัมนี่แหละนะครับก็จะทิ้งน้ำหนักลงไปที่โครงสร้างสีน้ำเงินตัวด้านในตัวนี้นะครับส่วนพื้นตัวนี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องเอามาทำการคำนวณก็ได้นะครับเมื่อโครงสร้างหลักมันรับแรงได้ครับตัวพื้นก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นแหละนะครับโอเคนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการ Simulation พร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังไม่มีตัว Simulation นะครับก็ให้มาที่แถบ SolidWorks Add-in ก่อนนะครับแล้วก็ทำการ Add-in ในส่วนของตัว SolidWorks Simulation ตัวนี้เข้าไปนะครับพอคลิกปั๊บก็จะมีแถบ Simulation เนี่ยโผล่ขึ้นมาครับก็ให้เพื่อนๆทำการดรอปดาวแล้วก็เลือก New Study ครับแล้วก็มาที่ตัว Static ตัวนี้นะครับ Active ที่ Static นะครับเพื่อนๆอาจจะตั้งชื่อของตัว Study ของเราก็ได้ตอนนี้ผมเลือกเป็น Default ไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกโอเคไปโอเคครับมาแล้วนะครับก็ชิ้นงานนะครับก็จะปรากฏ Joint นะครับแสดงขึ้นมานะครับถ้าเป็นชิ้นงานที่เป็นบีมนะครับที่สร้างจากตัว SolidWorks Element ครับพอเรา create study ขึ้นมานะครับก็จะมีแถบ static นะครับปรากฏขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกแถบหนึ่งนะครับทางด้านล่างเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราไปทำการจัดการไฟล์ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีชิ้นส่วนที่เราไม่ต้องการเอามาคำนวณด้วยครับแสดงขึ้นมาในตัว study ของเรานะครับเราก็จะต้องไปทำการ extrude ออกนะครับโอเคนะครับก็ไปที่ part นะครับตรงนี้นะ expand ออกมาครับเสร็จแล้วก็จะมีเพจเราสามารถคลิกขวาเลือก extrude นะครับแล้วก็จะมีตัวแท้งนะครับแท้งของผมก็จะมี2 solid body นะครับก็คลิกขวา extrude ทีละ body ไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับในส่วนของ joint นะครับที่เป็น joint สีชมพูเนี่ยนะครับเดี๋ยววิธีการเข้าไปแก้ไขนะครับหรือว่าจัดการเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปที่ joint group ตัวนี้ได้นะครับเพื่อนก็คลิกขวาเลือก edit ได้เลยตัวนี้นะครับซึ่ง joint นะครับที่มันแสดงขึ้นมาตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาเมาส์นะครับไปชี้ที่ joint นะครับก็คลิกขวานะครับโปรแกรมก็จะแสดงขึ้นมานะครับว่า joint ตัวนี้นะครับเป็นการต่อชนระหว่างเมมเบอร์ท่อนไหนบ้างนะครับก็จะมี
1 2 3แบบนี้นะครับซึ่งแต่ละจอยก็จะมีการนะครับสังเกตดูนะครับซึ่งถ้าเรามีการออกแบบจากตัว SolidWorks Element อยู่แล้วนะครับพวกจอยพวกนี้นะครับเขาจะค่อนข้างที่จะดีเทคให้มันสมบูรณ์นะครับถูกต้องอยู่แล้วนะครับหรือว่าเราอาจจะเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับในส่วนของการต่อชนนะครับอย่างตัวนี้เราก็สามารถที่ทำการเช็คได้ครับว่าจอยนี้เป็นการรวมกันนะครับอันนี้คือจอยไม่ครบนะครับเราสามารถจะทำการคลิก add member ตัวนี้เพิ่มเข้าไปได้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการ calculate อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกที่ join อีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับมันก็จะเป็น join ที่มันรวมชิ้นงานทั้งหมดนะครับเข้าด้วยกันนะครับอย่าง join นี้ลองคลิกเข้าไปดูเป็นการเชื่อมต่อกันระหว่าง2จุดตรงนี้นะครับซึ่งจุดนี้นะครับเรารวมทั้ง5ชิ้นนะครับเข้าด้วยกันแล้วนะครับจุดนี้ก็อาจจะไม่ต้องมีก็ได้นะครับแล้วก็เคลียร์จุดนี้ออกไปแบบนี้นะครับฝั่งนี้จอยตัวนี้นะครับลองก็เคลียร์ออกไปก็ได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็รีแคลใหม่นะครับสังเกตได้ว่าจอยตัวนี้ก็จะหายไปนะครับก็จะเป็นจอยตัวนี้รวมทีเดียวเลยก็คือทั้ง5ท่อนนะครับมารวมที่จอยเดียวกันนะครับสามารถที่จะแอดเพิ่มเข้าไปได้ครับจอยนี้ลองเช็คดูตัวนี้ครบนะครับ5ท่อนตัวนี้จุดเดียวก็น่าจะครบนะครับเป็นการรวมจอยทั้ง5จอยเข้ามานะครับตัวไหนที่เหมือนกับท่อนเหล็กไม่ต่อกันนะครับก็สามารถจะแอดท่อนเหล็กเพิ่มเข้ามาได้เสร็จแล้วก็คลิก Recalculate ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ Control Joint นะครับสำหรับการ Simulate งานที่เป็นงานโครงสร้างนะครับหลังจากนั้นก็Joint เสร็จแล้วนะครับเราต้องการที่จะ Hide เราทำงานส่วนอื่นนะครับ Joint มันโชว์เราสามารถทำการ Hide Joint เอาไว้ได้นะครับที่ Joint Group ตัวนี้คลิกขวาเลือก Hide ได้ก็จะเป็นการหายจอยเอาไว้นะครับหลังจากนั้นมาทำการกำหนดจุดจับยึดบ้างครับด้านล่างของเราตรงนี้นะครับที่แผ่นเพจนี่แหละนะครับเป็นตำแหน่งที่เราจะยึดชิ้นงานเอาไว้นะครับก็มาที่จุดฟิกเจอร์ตรงนี้นะครับคลิกขวาเลือก Fit Geometry แล้ว Default นะครับมันจะเลือกเป็นเฟสให้เรานะครับแล้วก็คลิกได้เลยนะครับอยู่ด้านล่างตัวนี้เลือกเป็นแบบ Fit Geometry นะครับเสร็จแล้วก็โอเคไปก็จะมีซิมโบลนะครับสีเขียวแสดงขึ้นมาจุดจับยึดเสร็จแล้วต่อไปก็มาทำการใส่โหลดที่กระทำนะครับงานของเรานะครับแท่งน้ำ 4,000 ลิตรก็ประมาณ 4,000 กิโลกรัมกระทำที่เหล็กข้างในตัวนี้นะครับก็มาที่ external load นะครับคลิกขวาเลือก force แล้วน้ำหนักของเราลงที่ไหนครับลงที่บีมนะก็ให้เราเปลี่ยนการเลือกนะครับมาเป็นบีมแทนแล้วก็เลือกท่อนเหล็กที่น้ำหนักมันกดลงไปนะครับก็คือเป็นเหล็กข้างในตรงนี้แค่นี้พอนะครับแล้วก็ select direction ก็คือเพลนที่กำหนดทิศทางของตัวแรงนะครับก็ active แล้วก็เลือกเป็น top ครับก็เป็นเพลนด้านล่างตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็แรงที่มากระทำก็เป็นแรงที่ตั้งฉากกับท็อปเพลนที่เรากำหนดทิศทางไว้นะครับก็ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะโชว์ในส่วนของซิมโบลนะครับที่เป็นแรงทิศทางก็ลงมานิดหนึ่งแบบนี้นะครับแต่ว่าน้ำหนักที่เราจะลงที่เราจะใส่เนี่ยครับเราจะต้องใส่เป็นper unit length นะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ติ๊กเป็น per unit length นะครับค่าที่เราใส่ไปตรงนี้นะครับมันจะเป็นค่าที่กระทำลงไปบนเหล็กแต่ละท่อนนะครับซึ่งมันจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่างานของเรานะครับเหล็กทั้งหมดนี้นะครับมันรับเหมือนกับว่ารับแรงรวมกัน 4,000 นี่คือเอามาเฉลี่ยนะครับถ้าชิ้นงานตัวไหนยาวหน่อยก็มีพื้นที่ในการรับแรงมากก็จะเป็นชิ้นงานที่รับแรงมากชิ้นงานไหนที่มันท่อนสั้นนะครับก็มีพื้นที่ในการรับแรงน้อยนะครับแรงที่กระทำกับท่อนเหล็กตัวนั้นก็จะน้อยลงนะครับก็จะต้องระบุโหลดที่เป็นแบบ per unit length นะครับก็ให้เพื่อนๆติ๊กเป็น per unit length
หลังจากนั้นเราจะต้องไปทำการหาความยาวทั้งหมดของเหล็กที่มันรับแรงตัวนี้นะครับเนี่ยความยาวแต่ละท่อนเอามารวมกันนะครับเป็นกี่เมตรนะครับเพื่อที่จะเอามาเฉลี่ยในการรับแรง4,000 กิโลกรัมเนาะแล้วเราก็เอาค่าตัวนั้นนะครับมาใส่ที่ตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่ง 4,000 กิโลกรัมก็คือประมาณคูณ 10เนาะ 40,000 นิวตันก็ใส่เข้าไปเลย 40,000 ต่อความยาวตัวนี้ผมหามาแล้วนะครับความยาวรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ 7.3 เมตรก็ใส่สแลชนะครับหารด้วย 7.3 เมตร 4,000 นิวตัน40,000 นิวตันนะครับแล้วก็ 7.3 เมตรโปรแกรมเขาจะเฉลี่ยค่ามาให้เราเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,479 นิวตันต่อ 1 หน่วยความยาวที่เป็นเมตรนะครับในทิศทางกระทำลงนะครับโอเคนะครับตัวนี้ใส่แรงเป็นแบบ per unit length นะครับเสร็จแล้วก็เก็บไปในส่วนของตัว condition นะครับเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็มาดูในส่วนของการตีเมทนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่เมทตัวนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็เลือก create mate เมทนะครับให้เพื่อนๆมา take option ที่เป็น mate parameter เลือกเป็นแบบ curvature เป็น mate นะครับ sizing mate ก็เลือกเป็น default ไปเลยนะครับโปรแกรมก็จะทำการ random ตาม sizing ของตัวขนาดชิ้นงานให้เรานะครับเบื้องต้นก็เลือกเป็นแบบ default ที่ตัวโปรแกรมเขา random ให้เราก่อนนะครับเสร็จแล้วก็โอเคไปนะครับรอแป๊บนึงนะครับโปรแกรมก็จะทำการตีเมชออกมาให้เรานะครับซึ่งถ้าเรามีการรันซิมแบบบีมเนี่ยนะครับการรันเมชก็จะรวดเร็วนะครับแป๊บเดียวก็จะได้แล้วนะครับอย่างชิ้นงานของเราตัวนี้นะครับซึ่งเมทที่แสดงผลนะครับชิ้นงานที่วิเคราะห์แบบบีมเนี่ยมันจะแสดงผลเป็นทรงกระบอกเป็นปล้องๆแบบนี้นะครับแบบข้ออ้อยนะครับเราสามารถที่ทำการตั้งค่าได้นะในส่วนของตัวแถบนี้นะครับรันเมทแล้วก็จะมีตัว quality mate ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น render beam profile ได้ให้ตัวเมทนะครับมันแสดงผลเป็นหน้าตัดบีมที่เราออกแบบเอาไว้นะครับก็จะได้มองวิวง่ายๆแบบนี้โอเคนะครับตัวนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับในส่วนของตัว process ของการเตรียม condition นะครับรวมถึงของการ run mate นะครับโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็กด run simulation ได้เลยนะครับก็เพื่อนๆสามารถมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ run this study ก็ได้นะครับหรือว่าจะคลิกขวาที่ชื่อโปรเจกต์นะครับแล้วก็ run แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วก็ให้โปรแกรมเขาทำการวิเคราะห์นะครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาขึ้นอยู่กับว่าดีเทลนะครับของตัวชิ้นงานนะครับแล้วก็แต่ถ้าเป็นงานบีมนะครับรันแบบบีมเนี่ยส่วนมากก็จะเร็วนะครับค่าที่ออกมาก็จะได้อย่างรวดเร็วนะครับโอเคตัวนี้ก็จะเป็นค่า default นะครับที่แสดงออกมานะครับซึ่งผลที่แสดงออกมานะครับมันอยู่ในโฟลเดอร์ของตัว result นะครับซึ่งค่าที่default แสดงออกมาแบบนี้นะครับเราสามารถเข้าไปทำการตั้งค่าได้นะครับบางทีเราไม่อยากจะให้รันค่าตามนี้นะครับก็สามารถเข้ามาที่ simulation แล้วก็ option ตัวนี้ได้นะครับเสร็จแล้วก็ไปที่แถบ default นะครับโปรแกรมเขาจะให้เราเลือกได้นะครับว่าถ้าเราทำงานรันบนเคสที่เป็นงาน static นะครับ resolve plot 1นะครับเราต้องการแสดงค่าอะไรนะครับปกติก็ default เนาะก็จะเลือกเป็น bond mistress ครับ plot 2เลือกเป็น displacement ครับ plot 3ผมเลือกเป็น safety factor นะครับก็เลือกอาจจะเลือกเป็นกลุ่ม state นะครับแล้วก็มาเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเลือกเป็น safety factor เลยนะครับหรือว่าเพราะ4เราไม่ต้องการก็ลบได้นะครับหรือว่าสามารถคลิกขวาแล้วก็ add
คลิกขวาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ add plot ได้นะครับเป็น plot แล้วก็เพิ่มค่าเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าอยากจะเอา result นะครับค่าอะไรแสดงขึ้นมาบ้างนะครับตัวนี้ก็เลือก default ไปนะครับตั้งค่าเป็น default เนาะเสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งที่เราควรจะมาทำการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ color chart นะครับปกติเนี่ยมันจะแสดงเป็นตัวเลขยกกำลังนะครับที่เป็นตัว scientific นะครับก็ให้เพื่อนๆมาเลือกเป็น floating ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงตัวเลขแบบเต็มๆให้เรานะครับแล้วก็ในส่วนของ unit นะครับอย่างพวก pressure state ตรงนี้นะครับส่วนมากเราจะอ่านค่าที่เป็นตัว mega pascal นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับอุณหภูมิส่วนมากเลือกเป็นเซลเซียสอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะเสร็จแล้วก็ค่อย run simulation ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอ่านผลของค่า result ที่แสดงออกมาครับสังเกตดูว่านะครับงานของเราเนี่ยนะครับเป็นงานวิเคราะห์แบบ beam แล้วก็มี solid ด้วยนะครับ state เนี่ยนะครับในงานลักษณะนี้นะครับมันจะแสดงรวมกันไม่ได้นะครับมันจะแสดง state ของชิ้นงานที่เป็น solid แล้วก็ state อีกค่าหนึ่งก็จะเป็น state ของชิ้นงานที่เป็นงานโครงสร้างก็จะต้องมีการสร้าง state อีกค่าหนึ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดู state ที่เป็นของ solid ก่อนก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นสเตทที่มันเกิดขึ้นกับแผ่นเพลทนะครับแผ่นเพลทที่เป็นฟุตติ้งด้านล่างนะครับการตั้งค่าเนี่ยนะครับเราสามารถทำการคลิกที่แถบนี้นะครับหรือคลิกขวาที่ตัวสเตทที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็เลือก edit definition ก็ได้นะครับในการแสดงผลพวกนี้นะครับเราสามารถจะคลิกขวาแล้วก็เลือก hide ก็ได้ก็คือไม่แสดงผลของ result นะครับหรือต้องการโชว์ก็คลิกขวาแล้วก็โชว์นะครับหรือดับเบิลคลิกที่ result ตัวนั้นเลยก็ได้ก็จะแสดงผล result ตัวนั้นขึ้นมานะครับในการตั้งค่านะครับผมในการทำงานจริงเนี่ยส่วนมากผมจะทำการดับเบิลคลิกที่แถบด้านขวาตัวนี้โปรแกรมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปสู่หน้าต่างของการตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับการตั้งค่านะครับมีการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับก็ไล่ไปทีละแถบเลยแล้วกันนะครับ definition ก็ตั้งค่าผลนะครับต้องการเอาสเตทแบบไหนมาแสดงหน่วยเป็นแบบไหนครับแล้วก็ในส่วนของเหมือนกับว่า deform shape ต้องการให้มันมีการแสดงผลการเสียรูปนะครับกี่เท่าอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้เห็นมุมมองการเสียรูปได้ชัดเจนนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็นที่งานเพลทธรรมดาครับผมไม่ตั้งค่าแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากับสเตทที่เป็นงานบีแทนครับชาร์ตออปชันก็โชว์ค่ามินค่าแม็กได้นะครับออปชันที่เป็นตัวเลขตัวนี้นะครับผมตั้งเป็น floating แล้วก็จะเป็นตัวเลขเต็มๆนะครับถ้าเป็น scientific ก็จะเป็นตัวเลขยกกำลังก็อ่านค่าก็จะยากหน่อยครับ setting มีอะไรไหม setting ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็โอเคไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น state นะครับของตัวชิ้นงานซึ่ง state น้อยมากนะครับประมาณ3เองครับซึ่ง use strength ของ material ที่เราระบุนะครับอยู่ที่ประมาณ250ก็ใช้งานได้สบายนะครับต่อไปมาดูการ list result เพิ่มเติมนะครับตอนนี้เราจะทำการ list นะครับตัว stress ของเหล็กโครงสร้างบ้างก็ให้เพื่อนๆมาที่ result ตรงนี้นะคลิกขวาแล้วก็ define state plot ซึ่งเราสามารถทำการ list ค่าอื่นเพิ่มเติมจาก default ที่เรา list มาได้นะก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็น define state plot ก่อนเสร็จแล้วก็มาทำการเลือกนะครับว่า display เนี่ยเราต้องการที่จะโชว์อะไรนะครับโชว์ solid หรือว่าโชว์ beam นะครับก็ให้เราเลือกเป็น beam นะครับหน่วยเป็น mega pascal นะครับค่าที่โชว์เป็น axial แล้วก็ bending นะครับรวมกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูสเกลที่เป็น258ก่อนนะครับซึ่งเป็น default ที่โปรแกรมเขา random มาให้เรานะครับแล้วก็การแสดงผลให้มันโชว์เป็นหน้าตัดบีมไปเลยนะครับให้เพื่อนๆติ๊กเรนเดอร์บีมไปเลยด้วยชาร์ตเลือกเป็นโชว์มินแม็กโชว์มินแม็กนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเสร็จแล้วก่อนที่เราจะคลิกโอเคนะครับ
ให้เราติ๊กหมุดตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับในกรณีที่เราอยากจะทำการเซตค่าอื่นเพิ่มเติมนะครับหน้าต่างตัวนี้ก็ค้างเอาไว้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามาอีกรอบหนึ่งเลยนะครับปักหมุดไว้ก่อนที่เราจะคลิกโอเคนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็จะได้ค่าผล result นะครับที่เป็นค่า state นะตำแหน่งที่รับแรงตรงกลางเนี่ยนะครับแน่นอนมันยุบตัวนะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูนะครับมันยุบตัวเยอะมากนะครับตัวนี้ก็คือเป็นผลมาจากไอตัว deformation shape นี่แหละนะครับที่เราใส่ค่าที่มัน over ไปนะครับมันก็เสียรูปไปเกินกว่าที่มันเป็นจริงครับประมาณ258 เท่านะครับซึ่งเราสามารถทำการปรับด้วย to scale ก็ได้นะครับก็คือเสียรูปตามจริงนะครับหรือว่าจะให้มันเห็นแนวโน้มการเสียรูปนิดหนึ่งครับก็สามารถที่จะปรับมาเป็นตัว user define ได้นะผมปรับเป็นสัก50 เท่าแล้วกันนะครับลองดูผลซึ่งเป็นออปชันที่เป็นการแสดงผลเฉยๆนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่าสเตทที่มันเกิดขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือค่ามินค่าแม็กก็ยังเป็นค่าเดิมนะสังเกตดูว่าค่ามินกับค่าแม็กนะครับเป็นค่าที่มันติดลบนะครับติดลบก็ฝั่งที่เป็นบวกนะครับก็จะเป็นฝั่งที่รับ tension เนาะรับแรงดึงนะครับฝั่งที่เป็นลบก็จะเป็นฝั่งที่รับ compression ครับสังเกตดูว่าไอตัวด้านบนตัวนี้ครับกดลงมาตำแหน่งนี้ครับก็จะโดนแรงกดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแรงที่มันดึงนะครับก็จะเป็นฝั่งที่ออกสีแดงๆนะครับโอเคนะครับพอเห็นภาพต่อไปมาดูการตั้งค่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการตัดค่าสีนะครับตัวนี้สังเกตดูว่าค่าสีนะครับมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับก็เหมือนกับว่าเลนส์เรามันกว้างอยู่นะครับ-50 กับบ-50ครับเราสามารถที่ทำการตัดค่าสีให้มันแคบนะครับเพื่อที่จะให้โปรแกรมเนี่ยเขาแสดงเฉดสีให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งวิธีการตัดค่าสีนะครับเพื่อนๆมาที่ชาร์ตออปชั่นนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ทั้งบวกแล้วก็ลบนะครับเดี๋ยว cancel ไปก่อนนะครับอันนี้นะครับเคลียร์ค่าที่โปรแกรมเขาแรนดอมให้เรานะครับก็คือ-50 บวก50นะครับมันอาจจะกว้างเฉดสีมันอาจจะไม่ชัดเจนครับเราอาจจะตัดให้มันแคบลงมาสัก30นะครับกับด้านล่างก็เป็น-30นะครับสังเกตดูว่าเฉดสีที่มันแสดงขึ้นมานะครับมันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราตัดค่าสีตัวนี้นะครับให้มันแคบลงเราก็จะเห็นเทรนด์นะครับของการเสียรูปนะครับของตัวชิ้นงานได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะไม่เกี่ยวข้องนะครับกับค่าที่มันเกิดขึ้นจริงกับตัวชิ้นงานนะครับเนี่ยเห็นว่าค่ามินค่าแม็กยังเหมือนเดิมนะแค่เหมือนกับว่าปรับเฉดสีให้เรามองเห็นมากขึ้นมาตำแหน่งไหนที่มันรับแรงนะครับมันก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นแทนที่มันจะเป็นสีที่มันคล้ายๆกับสีเขียวๆนะครับมันเป็นสีหลักโอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพลอตค่าสเตรทนะครับเพิ่มเติมจาก default ที่โปรแกรมเขาทำการพลอตมาให้เราสเตรทตัวนี้ผมไม่ใช้โอเคนะครับสเตรทผ่านไปแล้วต่อไปมาดูค่า displacement นะครับเพื่อนๆสามารถทำการดับเบิลคลิกตัวนี้ได้displacement ก็เหมือนกันตัวบีมก็แสดงผลเป็นปล้องๆนะครับเป็น2 กระบอกเป็นปล้องๆนะครับก็เข้ามาทำการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทำการคลิกผมเริ่มต้นจากแถบซ้ายมือเนาะ definition หน่วยมิลโอเค advanced point เลือกแสดงผลเป็นหน้าตัดเหล็กจริงๆนะครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ deformation มัน over เกินจริงนะครับก็ปรับเป็น visual define สัก 50 พอนะครับchart option show min show max ครับ floating ถูกแล้ว setting ไม่มีอะไรเนาะเสร็จแล้วก็ปักหมุดก่อนนะครับแล้วก็โอเคไปเผื่อเราจะมีการตั้งค่าอย่างอื่นเพิ่มเติมโอเคครับตัดเหล็กโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับสังเกตดูว่าตำแหน่งของตัว displacement นะครับชิ้นงานที่มันเคลื่อนที่จากตำแหน่งเดิมเนี่ยครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 0.3 แน่นอนก็จะเป็นตำแหน่งนี้แหละที่มันมีการยุบตัวลงไปประมาณ 2.3 มิลครับโอเคซึ่งค่าของ 2.3 มิลตัวนี้นะครับมันเป็นค่าที่เป็นค่ารวมกันนะครับทั้ง 3 แนวแกนแต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากดูการเคลื่อนที่นะครับในแนวแกนตัวนี้นะครับชิ้นงานกดลงตรงๆครับก็คือในแนวแกน y เราสามารถที่มาเลือกออปชันตรงนี้นะครับดูเฉพาะในแนวแกน y ได้ก็เลือกเป็น uy displacement ไปครับเสร็จแล้วลองโอเคดูนะครับมิติของการเคลื่อนที่นะครับมันก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือท่อนอื่นๆนะครับไม่มีตำแหน่งที่มันเคลื่อนที่ในแนวแกน y นะครับก็จะมีแค่ตำแหน่งของตำแหน่งตรงกลางนี่แหละที่มันยุบลงมาในแนวแกน y นะครับซึ่งระยะมันติดลบนะครับเพราะว่าลงมาเป็นลบนะครับขึ้นไปเป็นบวกนะครับก็ยุบลงมาอยู่ที่ประมาณ 2.3 มิลนั่นเองนะครับก็สามารถทำการดูตำแหน่งของการเสียรูปนะครับได้หลายๆแนวแกนนะก็ทำให้มิติของการดูผลนะครับมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลือกกลับมาที่ตัวเดิมเนาะเป็น resultant display ก็โอเคไปตัวนี้ก็จะเป็น displacement นะครับตำแหน่งข้างล่างสุดนะครับแน่นอนมันใกล้กับจุดจับยึดนะครับไม่ขยับเลยโอเคต่อไปมาดูค่า safety factor นะครับ safety factor นะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับไม่โชว์นะครับเหมือนกับว่า default ครั้งแรกไม่ได้ไปให้มันโชว์เนี่ยเพื่อนๆสามารถคลิกที่ตัว resource คลิกขวานะแล้วก็เลือก safety factor นะครับในกรณีที่เราสร้างใหม่เลยนะครับตรงนี้ก็เราจะดู safety factor ตัวไหนเราเลือกได้นะครับจะเลือก all หรือว่าจะเลือกเหล็กสักท่อนหนึ่งเข้ามาดูก็ได้นะครับตัวนี้คือเราเลือกหมดเลยนะครับแล้วก็ next ต่ำสุดก็คือ1นั่นแหละนะครับก็ next ไปเสร็จแล้วก็โอเคเสร็จแล้วก็เข้ามาที่แถบ safety factor นะครับตัวนี้โปรแกรมก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะครับว่า safety factor ที่น้อยที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 4.7 เท่านะครับซึ่งก็สามารถใช้งานได้นั่นเองตัวนี้สังเกตดูว่าชิ้นงานมันเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตัวเลขในการแสดงผลนะครับมันกว้างมากนะครับต่ำสุด4นะครับมากสุด65 ล้านมันก็ทำให้เฉดสีนะครับมันไม่ชัดเจนนะครับเราสามารถทำการดับเบิลคลิกเข้ามาโชว์มินโชว์แม็กนิดนึงเนาะแล้วก็มาที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับก็เคลียร์ออกจาก default ไปเขาบอกว่าเราจะดูแค่สัก100ก็พอนะครับข้างล่างก็จะเป็นสีนี่แหละนะครับการแสดงผลก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าค่าสีมันจะไม่เป็นแดงหมดละเราก็จะดูง่ายแล้วนะครับตัวนี้แล้วก็โอเคครับเน้นย้ำนะครับการปรับค่าสีตรงนี้นะครับมันจะไม่ส่งผลกับค่าที่มันเกิดขึ้นจริงกับตัวชิ้นงานนะครับปรับเพื่อที่จะให้เห็นแนวโน้มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าอย่างนี้ก็คือสีแดงๆเนี่ยนะครับก็คือมีค่า safety ประมาณ 4.6 นะครับ 4.69 นะครับส่วนที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยครับมันก็จะมี safety เพิ่มขึ้นมาแล้วนะประมาณ 40 ยิ่งสีน้ำเงินตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม่ต่ำกว่า 100 แน่นอนโอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ่านค่านะครับแล้วก็การวิเคราะห์ผลนะครับที่เรารันออกมา
ซึ่งพอเราเห็นแนวโน้มแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูสเตทแล้วกันพอเราเห็นค่าสเตทแบบนี้นะครับเราก็เหมือนกับว่าพอจะทราบแล้วนะครับว่าตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่มันรับแรงนะครับเราอยากจะเพิ่มเสริมความแข็งแรงเข้าไปเนี่ยเราก็ควรจะเพิ่มเหล็กเข้าไปที่จุดไหนนะครับจะเพิ่มตำแหน่งของการดามยึดโครงสร้างพวกนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะครับในการต่อยอดในงานดีไซน์ของเรานะครับโอเคนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับเราทำการ run simulation ในงาน assembly นะครับซึ่งถ้าในงาน assembly นะครับเราสามารถมีอีกออปชันหนึ่งนะครับที่ว่าช่วยในการแสดงผลได้แอดวานซ์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถที่จะกลับไปที่แถบโมเดลนะครับให้เพื่อนกลับมาที่แถบโมเดลตรงนี้นะครับก็จะเป็นงาน 3D ที่เราดีไซน์ไว้ปกตินี่แหละนะครับเสร็จแล้วจะมีออปชันเพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเรามีการ simulation ชิ้นงานตัวใดตัวหนึ่งนะครับใน assembly ของเราตรงนี้นะครับจะมีออปชันที่ชื่อว่าเพื่อนไปที่ view นะ display แล้วก็ simulation display ตัวนี้โปรแกรมเขาจะให้เราเลือกได้ว่าต้องการที่จะเอา result ของการ simulation ชิ้นงานค่าไหนมาแสดงผลร่วมกับ 3D หลักของเราครับเดี๋ยวนี้ผมลองเลือกเป็น displacement แล้วกันนะครับเอา result ของตัว displacement นะครับมาแสดงแล้วต้องการให้โชว์อะไรบ้างนะครับโชว์ deform ไหมโชว์การโก่งตัวด้วยโชว์เมดไหมก็เลือกได้นะครับแต่ถ้าเป็นเมดที่เป็นงานบีมนะก็มันจะดูแปลกๆอยู่นะก็ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะครับปรับการรีเฟกนะฮะปรับสีได้นะครับการโปร่งใสของตัวชิ้นงานก็ปรับได้แสงนะครับแล้วก็โอเคไปเราก็จะได้อีกมิติหนึ่งนะครับของการแสดงผลนะครับตัว simulation นะครับร่วมกับงานที่เป็นงานหลักของเรานะครับสามารถที่จะใส่ออปชันพวกแสงเงาต่างๆครับก็จะเป็นดีเทลที่สามารถที่จะไปต่อยอดนะครับทำเป็นพรีเซนต์ได้นะครับตัวนี้โอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับในส่วนของการวิเคราะห์งานโครงสร้างนะครับก็สรุปแล้วนะครับงานที่เราดีไซน์มานะครับสามารถที่จะทำการรับแรง 4,000 กิโลกรัมนะครับซึ่งเป็นน้ำหนักของน้ำที่อยู่ในแทงตัวนี้ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าดูแล้วมีประโยชน์เนาะก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ